สวัสดีค่ะวันนี้เรามาวิเคราะห์มวยคู่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีกันนะคะปอนปาสกวนพบกับดาเลฮัสโลลอฟเรามาดูทางฝั่งของปอนปาสกวนกันก่อนเลยนะคะเก็บตัวนานถึง5เดือน22วันเลยค่ะพี่ๆอายุ23ปีส่วนสูงอยู่ที่168เซนติเมตรนะคะมาจากสเปนค่ะเป็นมวยบู๊ค่ะสายบู๊ดุดันหมัดเท้าครบเครื่องเลยนะคะพี่ๆเรามาดูทางฝั่งของดาเลฮัสโลลอฟกันบ้างนะคะเป็นมวยบู๊เหมือนกันค่ะสายบู๊ดุดันไม่แพ้กันเลยทีเดียวครบเครื่องเลยค่ะแต่วันนี้น้องว่าทางฝั่งของปอนปาร์ตควรจะเอาชนะไปได้แน่นอนจากการเก็บตัวที่นานกว่าและการคุมเกมที่ดีกว่าค่ะพี่ๆถ้าพี่ๆชอบแนวทางแบบนี้อีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ